little durians ลูกเท่าไหร่ 120 ลูกละ 120 120อ๋อ อันนี้ร้อยแก่ก็ มันอร่อยมั้ง อร่อยนะครับก็ ไอหมอนทอง หมอนทองจันทบุรี สโมสโม นี่ กับด้านนี้ไง ครับเดี๋ยวพี่เอาอันนี้150อันนี้220ลูกใหญ่ ขอดูเนื้อก่อนนะ250ครับ ทำไมลูกเล็กจังเลยหมอนเล็กเกิน แต่เนื้อเยอะมากนะครับยังไม่แก่นี่อ่อน นั้น เยอะๆนะครับ น่ากินมากเลย